สวัสดีเป็นไงบ้างหลังจากที่เราได้เรียนวิชาการเขียนโมบายแอปพลิเคชัน iOS Android กันมาถึง9บทหวังว่าคงได้รับความรู้กันไปไม่มากก็น้อยขอให้พวกเรามันฝึกฝนฝีมือการเขียนโปรแกรมไว้มากๆพอคล่องในเครื่องมือรู้ในหลักการเป็นภาษาก็น่าจะสามารถเริ่มรับงานเขียนแอปได้อย่าลืมว่าไม่มีใครเป็นมาก่อนต้องเรียนรู้และฝึกฝนเอาละมาเข้าเนื้อหาในบทที่10ของเรานี้ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของวิชานี้คือเรื่องการพัฒนาโมบายข้ามแพลตฟอร์มหรือ Cross Platform Development Cross Platform Development คืออะไร Cross Platform Development คือการพัฒนาแอปโดยเขียนโปรแกรมเพียงครั้งเดียวสามารถส่งออกมาเป็นแอปได้หลายแพลตฟอร์มทั้ง iOS Android และ Windows Phone ปัจจุบันมีหลายเจ้าที่นำเสนอเครื่องมือเหล่านี้เนื่องจากแนวทางการพัฒนาแอปมีได้หลากหลายแนวทางโปรแกรมเมอร์บางคนก็เซียนเรียนรู้ได้นิดหน่อยก็ต่อยอดไปบางคนคุ้นชินกับการเขียนโปรแกรมภาษาเดิมที่ตนเองทำแต่ในงานนั้นแต่พอต้องมาทำงานเขียนโมบายแอปกลับไม่รู้จะเริ่มยังไงหรือแม้กระทั่งบางคนเขียนโปรแกรมไม่เป็นเลยแต่ก็อยากเรียนรู้วิธีทำแอปนี่เป็นอย่างนี้ในบทนี้จะขอแนะนำเครื่องมือหรือ Tools ในการพัฒนาโมบายแอปแบบข้ามแพลตฟอร์มเอาสัก4ตัวเดี๋ยวเวลาไม่พอตัวแรก Ionic Framework ตัวที่2 Microsoft Visual Studio 2017ร่วมกับ Xamarin ตัวที่3 MIT App Inventor 2ซึ่งเป็น Web Based ตัวที่4 Progressive Web Application แต่ละตัวก็มีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันไปแต่สามารถสร้างแอปออกมาได้มาดูกันทีละตัวเลยแล้วกัน Ionic Framework ชื่อนี้คุ้นกันไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุ้น Ionic Framework เป็น Mobile Application Cross Platform Development Tools ที่เป็น Open Source นะชอบใช่ไหมไม่ต้องเสียเงินนี่ชอบใช่เป็น Framework Tool ซึ่งตัวมันจะประกอบด้วยโปรแกรมหลายตัวที่นักพัฒนานำมาจับใส่ให้ทำงานร่วมกันภาษาที่ใช้ก็เช่น HTML CSS และ JavaScript ฟังดูก็น่าจะเหมือนเอาไปทำเว็บทั่วไปก็ได้นะแต่มันก็เหมาะที่จะเอาไปทำโมบายแอปซะมากกว่าสามารถเขียนแอปส่งออกเป็นทั้ง iOS Android และ Windows Phone แต่เอาแค่ iOS กับ Android ก็พอแล้วตัวมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างก็มี npm Network Package Management Node.js Ionic Framework และ Apache Cordova ทีนี้มาดูการติดตั้งใช้งานกันเริ่มแรกต้องมี Node.js และ npm ก็ไปที่เว็บไซต์ nodejs.org แล้วดาวน์โหลด node.js มันจะมาพร้อมกับ npm เลือกเอาที่ตัวที่เป็นเวอร์ชัน LTS คือ Long Term Support แต่ใครจะเอาเวอร์ชันอื่นก็ได้นะถ้าอยากลองแต่เอาเวลาไปใช้งานจริงๆไม่แนะนำขอแนะนำให้เป็น LTS ใช้กันไม่มีปัญหาจะได้ใช้กันยาวๆไปดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการ install ไปในรูปเป็นเครื่อง Mac อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยกับเครื่องของ Windows ให้เราทำการติดตั้งจนเสร็จเรียบร้อยจากนั้นลองทดสอบดูว่า Node.js กับ npm ทำงานได้ไหมโดยพิมพ์ทดสอบผ่าน Terminal หรือ Command Line ดังนี้ขั้นตอนถัดมาติดตั้ง Ionic CLI ผ่าน npm ให้พิมพ์ดังนี้แล้วรอติดตั้งจนเสร็จขั้นตอนถัดมาติดตั้ง Cordova CLI ผ่าน npm เช่นกันให้พิมพ์ดังนี้แล้วรอติดตั้งจนเสร็จต่อไปทำการทดสอบ Ionic และ Cordova ว่าทำงานได้ไหมโดยพิมพ์ตามนี้ต่อไปจะเป็นการสร้าง Ionic App Project โดยสั่ง Create Project ตามนี้มันอาจจะถามว่าใช้ Framework 4 หรือไม่ถ้าต้องการก็กด Yes ไปจากนั้น Ionic จะให้ทำการเลือก Template สำหรับ Start ให้เราเลือกแบบที่เราต้องการในที่นี้เลือกเป็นแบบ Blank คือเอาหน้าเปล่าๆพอทำการติดตั้งเสร็จทุกอย่างจะมี App Project Folder เกิดขึ้นให้เราสั่ง Command เข้าไปในโฟลเดอร์นั้นจากนั้นสั่งเพิ่มแพลตฟอร์มมือถือในที่นี้ขอเพิ่มทั้ง iOS และ Android พอเพิ่มแพลตฟอร์มเสร็จก็สั่ง Build App ทั้งของ iOS และ Android ต่อมาก็สั่งให้ Emulator ของทั้ง2แพลตฟอร์มทำงานเสร็จแล้วสั่งเซิร์ฟเวอร์ทำงานโดยสามารถสั่งได้2แบบเช่น Ionic Serve คือสั่งเซิร์ฟเวอร์ทำงานแบบแพลตฟอร์มเดียว Ionic Serve
-lab คือสั่งเซิร์ฟเวอร์ทำงานพร้อมกันทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบดูการแสดงผล Ionic จะแสดงทางเลือกทางเข้าให้เราในที่นี้จะเลือกดูผ่านเบราว์เซอร์เราก็พิมพ์เข้าไปดูตามนั้นจะเห็นว่าเทมเพลตที่เราเลือกและสร้างเป็นแอปทำงานได้และแสดงผลตามแพลตฟอร์มที่เราเพิ่มคือ iOS และ Android ส่วน Windows ไม่ได้เพิ่มเลยไม่แสดงผลขั้นต่อไปคือการทำการเขียนแอปตามที่เราต้องการซึ่งขอให้ลองศึกษาเพิ่มเติมด้วยตนเองต่อไปเป็นทูลพัฒนาแอปข้ามแพลตฟอร์มของ Microsoft ซึ่งก็คือ Visual Studio ในที่นี้ขอยกตัวอย่างการติดตั้งและใช้ Visual Studio 2017 ร่วมกับ Xamarin Visual Studio เป็นทูลสำคัญของ Microsoft ที่ใช้พัฒนาโปรแกรมได้หลากหลาย มีทั้ง Edition ที่ฟรีและไม่ฟรี ทูลนี้สามารถใช้พัฒนา Mobile App โดยติดตั้ง Xamarin ร่วมกับเฟรมเวิร์กที่สำคัญคือ .NET Framework ภาษาที่ใช้ก็คือ C# Visual Basic แพลตฟอร์มมือถือที่สามารถส่งออกได้ก็ได้แก่ iOS แต่ต้องมีเครื่อง Mac Android และ Windows Phone สิ่งที่ต้องการก็คือ Windows Mac Visual Studio 2017 จะ Edition ไหนก็ได้แล้วก็ Xamarin เรามาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนอื่นก็ต้องติดตั้ง Visual Studio 2017 ให้เรียบร้อยหากยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งVisual Studio เมื่อติดตั้งเสร็จจะยังไม่มีแพ็กเกจสำหรับแพลตฟอร์มรูปแบบอื่นนอกจากแพ็กเกจมาตรฐานสำหรับงานพัฒนาฝั่งของ Windows ดังนั้นให้เราเปิด Visual Studio Install เพื่อหาติดตั้งแพ็กเกจสำหรับงานพัฒนาโมบายเพิ่มเติมเลือก Mobile Development with .NET เลือกปรับแต่งรายละเอียดการติดตั้งพอปรับแต่งรายละเอียดแพ็กเกจที่ติดตั้งเสร็จกด Install จะเห็นขนาด Install Size ในปุ่มซึ่งไฟล์จะมีขนาดใหญ่มากระบบจะทำการติดตั้งไฟล์แพ็กเกจซึ่งใช้เวลานานพอสมควรรอจนติดตั้งเสร็จจากนั้นทำการ Launch โปรแกรมให้ทำการ config ตัว Xamarin.Android Tools ก่อนในที่นี้จะขอยกตัวอย่างการ config เฉพาะ Android ส่วน iOS ก็ขอฝากให้เราไปทดลองทำกันเองโดยเข้าเมนูตามนี้ทำการ config ตรวจทานจนเสร็จแล้วกดโอเคจากนั้นทำการ config ตัว Android SDK Manager โดยเข้าเมนูตามนี้ทำการ config ตรวจทานจนเสร็จต่อไปเรามาลองเริ่มสร้างแอปโปรเจกต์กันในที่นี้จะยกตัวอย่างการสร้างแอปโปรเจกต์ที่เป็น Android ก็สั่งทำการสร้างโปรเจกต์ New Project ขึ้นมาสั่ง New Android App เลือก Template ในตัวอย่างครั้งนี้เลือก Blank App แล้วกดโอเคก็จะเข้าหน้าสร้าง Layout เราก็ใส่ Element Control ทำการ Coding ลาก Wireframe เชื่อมต่อ UI แล้วก็ตั้งชื่อแอปของเราเนื่องจากเวลาไม่เพียงพอที่จะแนะนำได้ทั้งหมดเอาเป็นว่าแอปของเราก็เสร็จเรียบร้อยสามารถนำมาทดลองใช้ผ่าน Emulator ได้ Tools อีกตัวที่จะแนะนำและน่านำไปใช้ในการพัฒนาแอปมือถือคือ MAT App Inventor 2 เดิมเป็นของ Google ได้นำไปใช้ในการเรียนการสอนให้เด็กหัดเขียนโปรแกรมเพื่อฝึกทักษะวิธีคิดอย่างเป็นตรรกะต่อมาได้ยกให้ MIT เป็นผู้พัฒนาต่อยอดจนได้รับความนิยมในวงการการศึกษา App Inventor 2 เป็นโปรแกรมประเภท Visual Programming สามารถพัฒนา Android App ได้ในแบบ Fully Function เป็น Open Source ซึ่งมีผู้นำแนวคิดนี้ไปต่อยอดไปสร้างโปรแกรมประเภทนี้เพื่อให้บริการพัฒนาแอปและคิดค่าใช้จ่ายโดยคิดค่าเก็บรักษาโปรเจกต์ไว้ให้ซึ่งมีหลายเว็บแล้ว App Inventor 2 เป็นโปรแกรมแบบ Block-based Tool ภาษาที่ใช้ไม่มีแต่เป็น Block-based Coding โดยใช้เมาส์ลากวางบล็อกที่ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนโค้ดถ้าผู้ไม่ถนัดหรือผู้ไม่มีความรู้ภาษาโปรแกรมหรือต้องการเริ่มต้นเขียนโปรแกรมก็สามารถเรียนรู้ทำความเข้าใจได้ในเวลารวดเร็วสามารถพัฒนาแอปได้
แพลตฟอร์มที่ซัพพอร์ตในปัจจุบันก็คือ Android ส่วน iOS กำลังอยู่ระหว่างการวิจัยและพัฒนาในการใช้งานไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรใช้แค่ผ่านเบราว์เซอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็พอว่าแล้วเราก็มาทดลองเข้าใช้งานกันเลยเปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ appinventor.mit.edu จากนั้นเข้าไปที่ปุ่ม Create Apps App Inventor จะให้ทำการ Sign In โดยใช้ Google Account ให้เราทำการกรอก Google Account ของเราจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าเก็บ App Project ของเราให้เราทำการ Start New Project กรอกชื่อ Project Name ที่ต้องการสร้างก็จะเข้าสู่หน้า Designer สร้างแอปโดยที่ตัว App Inventor 2 นี้จะมีโหมดการใช้งาน2โหมดคือหน้าโหมด Designer ที่เมื่อเราเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้เลยกับอีกโหมดคือโหมดบล็อกเพราะใช้ลากโค้ดบล็อกมาต่อเชื่อมกันเสมือนกับว่าเป็นหน้า Source Code ในหน้า Designer ทำการออกแบบแต่งตัวแอปของเราโดยใช้ UI Component ที่อยู่ด้านซ้ายและกำหนดค่า Property ของ UI จากทางด้านขวาเมื่อออกแบบ UI Layout แต่ละหน้าเสร็จแล้วก็ไปที่หน้าโหมดบล็อกวิธีนี้ใช้หน้านี้ก็คือลากบล็อกต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของโค้ดมาต่อเชื่อมกันโดยมี Status บอกว่าเราหยิบบล็อกมาต่อจะเข้ากันได้หรือไม่มี Warning หรือ Error เตือนเป็นการตรวจทานไปในตัวเมื่อทำแอปเสร็จก็สามารถดาวน์โหลดแอปมาทดสอบที่เครื่อง Android ของเราได้ทำให้รู้ว่าแอปทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ก็กลับมาแก้ไขและทดสอบได้อีกเรื่อยๆจะเห็นว่าสามารถสร้างแอปได้สะดวกรวดเร็วมาก Tools อีกตัวที่จะพรีวิวแนะนำก็คือ Progressive Web App หรือ PWA ที่พัฒนาโดย Google เป็นทูลพัฒนาเว็บแอปที่พัฒนาตามข้อกำหนดมาตรฐานที่ Google กำหนดสามารถสร้างเว็บให้ทำงานเหมือนแอปหรือที่เราเรียกว่าแอปไลท์ดูผ่านเบราว์เซอร์ของมือถือสามารถเข้าถึงเซอร์วิสต่างๆของมือถือและมีความปลอดภัยกว่าเว็บทั่วไปใช้งานได้ทุกเบราว์เซอร์และทุกโมบายแพลตฟอร์มอะไรจะเก่งขนาดนั้นสามารถทำการคัชชิ่งเก็บค่าไว้ในตัวโดยนักพัฒนาสามารถที่กำหนดว่าจะแคชสิ่งใดไว้บ้างทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์และอัปเดตข้อมูลทันทีเมื่อออนไลน์ Layout แสดงเหมือนกับแอปพลิเคชันทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องเรียนรู้ใหม่สามารถพัฒนาทำ Push Notification ได้โดยไม่ต้องเปิดเว็บหรือแอปทิ้งไว้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมลองใช้งานกันดูอาจจะเป็นทูลอีกประเภทที่น่าสนใจสำหรับใครหลายคนก็ได้เป็นไงกันบ้างได้แนะนำถึงเครื่องมือพัฒนาโมบายแอปไปแล้วถึง4ตัวด้วยกันยาวเลยแต่ละตัวมีคุณสมบัติมีความสามารถแตกต่างกันไปมีทั้งที่ฟรีเป็น Open Source และไม่ฟรีและไหนจะตัวที่ไม่ได้นำมากล่าวอีกอยากรู้ตัวไหนก็หาความรู้เพิ่มเติมได้เนื้อหาในบทนี้ก็หมดลงแล้วพร้อมกับจบวิชานี้ด้วยแต่ในเรื่องการพัฒนาโมบายแอปยังมีอีกมากเนื้อหาวิชาใน10บทนี้ไม่สามารถเอามาใส่ได้หมดแต่น่าจะพอเป็นพื้นฐานให้เราได้ต่อยอดความรู้หากไม่เข้าใจตรงไหนก็กลับไปย้อนดูได้ขอให้พวกเราที่จะพัฒนาตัวเองเป็นนักพัฒนาโมบายแอปมันขยันที่จะเรียนรู้ทดลองและทำอยู่เรื่อยๆไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายทุกอย่างต้องใช้เวลาและความอดทนแล้วความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกล